นี่คือเรื่องราวของผมเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งที่เรียนจบไปได้ไม่นานซึ่งตอนนี้กำลังว่างงานแต่เมื่อ 2-3 วันก่อนผมได้เห็นประกาศรับสมัครพนักงานขับรถที่บริษัทแห่งหนึ่งซึ่งผมไม่รอช้ารีบสมัครงานนั้นทันทีและวันต่อมาก็มี Gmail มาแจ้งบอกผมว่าให้ไปทำงานได้เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่เร็วมากจนผมแทบเตรียมตัวไม่ทันเลยแหละงานนี้ก็เป็นงานง่ายๆที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรมันก็แค่งานขับรถบรรทุกซึ่งผมจะต้องขับรถขนของจากนั้นก็ไปส่งของที่เมืองหนึ่งซึ่งกะที่ผมได้งานนั้นมันเป็นกะดึกและยังต้องขับรถผ่านป่าที่มีข่าวลือแปลกๆด้วยแต่ก็ช่างเถอะผมไม่ได้เป็นคนที่งมงายหรือเชื่อเรื่องผีอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าในเอกสารการทำงานนั้นมันกลับมีกฎแปลกๆเขียนมาด้วยนะสิมันไม่ใช่กฎเกี่ยวกับการขับรถหรือของบริษัทนะแต่มันเป็นกฎของการใช้เส้นทางป่าแห่งนั้นต่างหากล่ะซึ่งกฎมันมีอยู่ทั้งหมด4ข้อแต่มันก็แนะนำให้ผมทำตามอย่างเคร่งครัดเดี๋ยวผมจะอ่านกฎให้ฟังละกันหน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานบริษัททีดีหน้าที่ของคุณคือการขับรถไปส่งที่เมือง OV เมื่อเข้าอุโมงค์ไปแล้วขอให้คุณทำตามกฎต่อไปนี้อย่างเคร่งครัดกฎข้อที่1เมื่อเข้าอุโมงค์ไปแล้วห้ามลงจากรถเด็ดขาดกฎข้อที่2ถ้าคุณเห็นว่ามีคนเดินอยู่ข้างทางขอให้คุณทำเป็นมองไม่เห็นมันแล้วขับรถผ่านไปเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกฎข้อที่3ระหว่างทางถ้าเจอสารเก่าๆขอให้คุณบีบแต่ดังๆ3ครั้งกฎข้อที่4เมื่อเข้าเขตป่าไปแล้วห้ามใช้เสียงแต่หรือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงดังเด็ดขาดและเมื่อคุณเข้าเขตทะเลทรายแล้วเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะทางตรงหลังจากนี้ไปก็คือเมือง OV และเมื่อคุณไปส่งของบริษัททีดีแล้วเราจะถือว่าการขนส่งสำเร็จผมก็ได้ขับรถออกมาเวลาช่วง6 โมงเย็นแถวที่ผมอยู่มันอยู่ในตัวเมืองก็จะมีรถติดเป็นบางครั้งจนผมขับมาถึงหน้าโรงงานมารายงานตัวการทำงานวันแรกของผมมาถึงโรงงานแล้วผมก็เลยหาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์สุดที่เลิฟของผมขอเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ตรงนี้ก่อนเหลือไว้ช่วงกลางพอดีเลยพอผมจอดรถเสร็จผมต้องไปห้องที่หัวหน้าอยู่ทำงานวันแรกโคตรตื่นเต้นเลยว่ะผมได้เดินมาถึงห้องผู้จัดการแกยืนรออยู่ข้างในข้างนอกมีรถโคตรเยอะและพื้นที่โคตรกว้างเลยผมก็เลยเดินเข้าไปหาหัวหน้าหรือผู้จัดการสวัสดีครับหัวหน้าแกพูดกับผมดีมากหัวหน้าเลยบอกกับผมว่าให้เดินไปเอารถอยู่หน้าโรงงานตรงล็อกโรงจอดรถ354กุญแจเสียบไว้อยู่ที่รถได้เลยครับผมคือเราต้องไปเอารถอยู่ข้างหน้าเป็นรถกระบะเองนึกว่าจะเป็นรถคันใหญ่สงสัยหัวหน้าจะให้เอาไปขับก่อนนะมั้งเริ่มแรกเพราะว่างานมันก็ไม่ได้เยอะมากผมก็เดินมาถึงตรงที่หัวหน้าสั่งล็อกที่354รถคันนี้สีแปลกกว่าเพื่อนเลยหัวหน้าคงจะให้เราลองขับคันใหม่ละมั้งหลังจากนั้นผมก็เลยได้เข้าไปสตาร์ทรถดูที่ว่ารถมันยังใหม่อยู่เครื่องยังใช้ได้ดีอยู่เลยไม่มีอะไรติดขัดและหัวหน้าได้สั่งมาด้วยว่าถ้าสตาร์ทรถได้แล้วก็เอามาจอดไว้ข้างหน้าเพื่อมาขนของเอาไปส่งที่เมือง OV ผมก็ได้ขับเอามาจอดตามที่หัวหน้าสั่งหัวหน้าเลยบอกผมว่าข้างหลังห้องตรงที่รถหัวหน้าจอดมีตุ๊กตาหมีรูปปั้นตัวหนึ่งให้ขนใส่หลังรถและนำเอาไปส่งที่เมือง OV แค่นั้นถือว่างานสำเร็จและหัวหน้าก็จะโอนตังค์ให้ผมก็เลยลงจากรถเพื่อมาดูตุ๊กตาว่ามันหนักหรือมันเบาผมก็ได้มาจับดูมันเป็นตุ๊กตาปูนค่อนข้างที่จะหนักมากผมก็เลยถอยรถเข้ามาและยกตุ๊กตาปูนขึ้นไว้หลังรถก็ถือว่าหนักใช้ได้อยู่นะและผมก็ขึ้นรถหลังจากนั้นก็มุ่งตรงสู่ไปเมือง OV เลยครับแต่ก่อนครับหัวหน้าโชคดีล่ะอย่าลืมอ่านกฎในรถด้วยนะมีเสื้อแขนยาวไว้ให้ด้วยหลังรถหลังจากสิ้นเสียงที่หัวหน้าพูดผมก็เลยตกใจว่ากฎในกระดาษมันคือกฎอะไรมันมีทั้งหมดอยู่4ข้อแต่ก็ช่างเถอะน้ำมันตอนนี้เลยครึ่งถังไปแล้วแต่ขอไปเติมที่ปั๊มข้างหน้าไม่ไกลมากต้องขับรถผ่านมาผมได้ขับมาถึงปั๊มน้ำมันผมก็เลยแวะจะไปเติมน้ำมันและไปซื้อของเพื่อเอามากินในระหว่างทางพนักงาน95เต็มถังครับเงินที่เติมน้ำมันเป็นเงินของบริษัทพนักงานกำลังเติมน้ำมันผมก็ได้ลงรถและแวะเข้าร้าน TD Shop เพื่อเดินไปซื้อของกินเล่นระหว่างขับรถไปส่งของไหนดูซิในร้านมีอะไรบ้างโอ้โหข้างในโคตรกว้างของโคตรเยอะเลยและผมก็มายืนที่เคาน์เตอร์มาดูว่าในร้านนี้มีอะไรขายบ้างมีขนมเห็ด2 บาท5 บาท10 บาทและ20 บาทแต่เงินที่ผมเอามาแค่19 บาทขาดอีกแค่บาทเดียวพนักงานครับลดให้ผม1 บาทได้ไหมผมอยากได้ขนมเห็ดห่อละ20เพราะมันเป็นห่อใหญ่พนักงานคงลดให้ไม่ได้หรอกผมก็เลยซื้อห่อละ10 บาทกับห่อละ5 บาทและเงินผมตอนนี้ก็เหลืออยู่4 บาทหลังจากที่ผมซื้อของเสร็จผมก็เลยเดินไปรถพอผมขึ้นรถพนักงานก็เติมน้ำมันเสร็จพอดีหลังจากนั้นผมก็เลยออกเดินทางต่อเพราะเส้นทางมันอีกยาวไกลแต่ผมก็ได้ขับรถมาจนสุดของตัวเมืองแล้วข้างหน้าก็มีแต่ป่าทั้งหมดเลยโอ้รถแถวๆนี้ก็ติดต้องขับขึ้นสะพานโอ้โหมีรถขนของด้วยและผมก็ได้ขับมาจนถึงทางแยกตรงป้ายข้างหน้ามันก็เขียนว่าเลี้ยวซ้ายไปเมือง OV
เส้นทางที่ผมมารถวิ่งผ่านน้อยมากเพราะมันออกจากตัวเมืองต่อไปเส้นทางข้างหน้าก็จะมีแต่ป่าอย่างเดียวคือทำงานครั้งนี้เราได้ขับรถแบบยาวมากเส้นทางนี่เราขับมาได้โคตรไกลและข้างๆก็มีแต่ป่าด้วยและผมได้ขับมาสักพักฝั่งขวามือตรงป่ามีศาลพ่อภูมิเก่าๆวางอยู่ 2-3 อันตามกฎมันบอกว่าให้บีบแตร3 ครั้งขับไปได้ไม่ไกลก็เจออุโมงค์ข้างหน้าและผมก็ได้ไปอ่านมันเป็นกฎข้อแรกหลังจากที่เราเข้าอุโมงค์แล้วห้ามลงจากรถเด็ดขาดแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกว่ากฎนี้มันเป็นการแต่งขึ้นมาหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ก็ช่างเถอะผมขับไปหลายกิโลมากอุโมงค์นี้โคตรยาวเป็นครั้งแรกของผมที่เคยเข้าอุโมงค์ที่โคตรยาวที่สุดหลังจากที่ผมได้ขับผ่านออกจากอุโมงค์เรียบร้อยผมก็ได้ไปอ่านกฎข้อที่4ว่าหลังจากที่เราเข้าป่าแล้วห้ามส่งเสียงดังหรือว่าบีบแต่ข้างหน้ามันผมเจอร้านค้าหรืออะไรก็ไม่รู้เริ่มแรกผมก็นึกว่าเป็นปั๊มน้ำมันทำไมมันมาอยู่ที่นี่ได้เพราะมันห่างไกลจากหมู่บ้านและที่สำคัญมันก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยและผมก็เลยขับแวะเข้าไปดูเพราะผมรู้สึกหิวข้าวขนมเห็ดที่ผมได้ซื้อมา2 อันผมกินระหว่างทางหมดแล้วเงินผมตอนนี้เหลืออยู่4 บาทและร้านนี้โชคดีมากที่มีตู้กดเงินพอดีเลยถ้าเกิดไม่มีนี่4 บาทซื้อของไม่ได้นะเนี่ยหลังจากที่ผมได้เดินเข้าร้านไปแล้วก็ยังมีลูกค้าอยู่และผมก็เลยเดินไปหาพ่อค้าว่าผมจะซื้อน้ำกินสักขวดระหว่างทางสวัสดีครับลุงผมขอซื้อน้ำหน่อยขวดนึงโอ้ยน้ำเปล่าเดี๋ยวลุงให้กินฟรีเลยเอ้าขอบคุณครับและผมก็เลยถามลุงทำไมร้านลุงนี่มาเปิดไกลจังครับแล้วลุงก็ให้ผมไปนั่งรอที่โต๊ะลุงว่าลุงจะเลี้ยงข้าวหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จแล้วผมก็นับถือน้ำใจลุงผมก็เลยให้ตังค์กับลุงไว้50 บาทเพราะเห็นว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาร้านลุงเลยและผมกลัวลุงแกจะขาดทุนด้วยและก่อนผมจะออกไปหน้าร้านและลุงแกก็เลยยื่นพระให้ขับรถดีๆนั้นแล้วระวังตัวด้วยคุณครับลุงหลังจากที่ผมขึ้นรถมาผมนับถือน้ำใจลุงสุดๆแกไม่คิดเงินกับผมสักบาททั้งข้าวและน้ำแกก็ให้กินฟรีแถมแกยังให้พระมาไว้คล้องคอไว้ด้วยและผมก็ได้มุ่งหน้าออกเดินทางต่อไปและผมคิดว่าหลังจากที่ผมไปส่งของเสร็จทางกลับบ้านมันก็กลับมาทางนี้พอดีผมว่าจะแวะเข้าไปหาลุงซะหน่อยและผมขับไปได้ไม่นานผมก็เจอเหมือนเป็นป้ายรถเมล์เก่าๆและผมก็เจอใครไม่รู้ยืนอยู่ข้างทางตรงมือข้างขวาถืออาวุธไว้ด้วยและผมก็เลยหันไปอ่านกฎพอดีว่ากฎข้อที่2ถ้าเกิดเจอคนอยู่ข้างทางเราต้องทำเป็นมองไม่เห็นเขาแล้วเราก็ขับผ่านไปเฉยๆผมขับมาจนถึงทะเลทรายถือว่าตามกฎในใบบอกถ้าถึงทะเลทรายก็แสดงความยินดีด้วยถือว่าผ่านตอนนี้เป็นเวลาตี 3:30ขับไปข้างหน้าก็จะถึงโรงงาน OV แล้วซ้ายลงโอเคผมได้นั่งพักอยู่ที่นั่นไปจนถึงเช้าและผมก็เลยจะขับกลับโรงงานของผมคืนผมขับออกมาตอนเวลา7:30ผมก็เลยแวะเข้าไปหาลุงที่ร้านตรงที่ผมได้กินข้าวเมื่อคืนพอผมขับเข้าไปในร้านผมตกใจมากร้านค้าเมื่อคืนกับร้านค้าตอนนี้ต่างกันเลยและผมก็ได้ลงจากรถมาดูตรงนี้มันเก่าและมันผุพังมานานแล้วแต่สิ่งที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้มันยังเป็นร้านใหม่ๆอยู่เลยและมีลูกค้า 2-3 คนผมเลยสงสัยว่าเมื่อคืนนี้ผมตาฝาดหรือคิดไปเองหรือว่าผมอยู่ที่นั่นจริงๆและลุงคนนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยฮัลโหลเวฟเพื่อนรักมึงโทรมาแบบนี้มีเรื่องอะไรให้กูช่วยอีกอะว่าแต่วันนี้มึงว่างเปล่าวะกูก็ว่างทุกวันนั่นแหละโอเคงั้นวันนี้มึงมาทำงานแทนกูได้เปล่าวะเพราะกูจะกลับไปหาแม่ต่างจังหวัดแม่กูไม่ค่อยสบายช่วงเนี้ยเอาแล้วทำไมมึงไม่ปิดร้านวะมันปิดไม่ได้วันนี้ลูกค้าจะเอามอไซค์มาจอดไว้ที่หน้าร้านกูเฝ้าร้านให้กูหน่อยเถอะแค่คืนเดียวเองเดี๋ยวกูให้เงินมึง1,100ก็ได้งานมันก็สบายแค่อยู่เฝ้าอู่เฉยๆก็ทำนู่นทำนี่นิดหน่อยเองอ่ะรู้แล้วนะเดี๋ยวไปเฝ้าให้ก็ได้สวย thank you มากเว้ยเพื่อนรักแต่ทำไมมีอะไรอีกอ่ะคือว่าเรื่องงานน่ะกูไว้ใจมึงนะเพื่อนแต่ว่ามันมีกฎแปลกๆที่มึงต้องทำตามด้วยดิมึงจะโอเคไหมอ่ะกฎแปลกๆเหรอถ้ามึงทำตามกฎเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะเว้ยนี่มึงเล่นอะไรตลกกับกูอีกเนี่ยจะให้กูไปทำงานแทนมึงจะมาอำกูเรื่องกฎอะไรแปลกๆเนี่ยน่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูส่งกฎต่างๆเข้าไปไว้ในแชทมึงแล้วกันมึงอ่านแล้วมึงก็ต้องทำตามด้วยนะมึงส่งมาเดี๋ยวกูเข้าไปอ่านโอเคงั้นแค่นี้แหละหาแต่เรื่องจริงๆเรื่องงานเนี่ยมึงไม่เห็นอธิบายให้กูฟังเลยว่ากูต้องทำอะไรบ้างแถมมึงส่งกฎแปลกๆอะไรไม่กูอ่านด้วยอีกนะง่ายๆมันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกอย่าไปคิดมากง่ายๆหน้าที่ของผมคือการซ่อมรถที่อยู่ในร้านให้สามารถใช้งานได้ตามปกติและคอยรับโทรศัพท์จากลูกค้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินได้ออกไปซ่อมรถนอกสถานที่และนี่ก็คือกฎของร้านที่เพื่อนผมส่งมาให้อ่านในแชทกฎข้อที่1หากมีคนโทรเข้ามาเบอร์ร้านแต่พูดจาไม่รู้เรื่องให้คุณวางสายนั้นซะและอย่าได้พยายามติดต่อหรือพูดคุยกับเขาอีกกฎข้อที่2เวลาเที่ยงคืนให้คุณปิดประตูเหล็กหน้าร้านลงจากนั้นให้คุณแอบในร้านอย่างเงียบๆรอจนถึงเช้าและไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินเสียงอะไร
อย่าตื่นตระหนกตกใจเป็นอันขาดกฎข้อที่ 3 หากต้องออกไปซ่อมรถนอกสถานที่อย่าได้ขับไปในอุโมงค์เด็ดขาดให้คุณใช้เส้นทางป่ากฎข้อที่ 4 ถ้ามีคนสวมชุดช่างมาที่ร้านให้คุณรีบเข้าไปแอบในห้องทันทีเพราะเขาจะไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นได้เขานั้นเคยเป็นพนักงานที่นี่มาก่อนแต่ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตขณะที่เดินทางมาทำงานวิญญาณของเขายังยึดติดอยู่กับการทำงานในร้านเขาจะวนเวียนอยู่ในร้านสักพักหนึ่งและก็จะหายไปเองถึงแล้วเพื่อนโอเคถ้ามึงสงสัยอะไรหรือมึงไม่รู้มึงโทรถามกูได้นะโอเคขับรถเดินทางปลอดภัยล่ะโอเคเพื่อนเจอกันโอ้บรรยากาศรถช่างนี่โคตรสวยเลยว่ะโอ้โหก่อนที่ผมจะไปเฝ้าหรือทำงานต่างๆผมจะลองเดินสำรวจรอบๆแถวนี้ดูว่าแต่ละห้องหรือแต่ละอย่างมันมีอะไรบ้างที่นี่ไฟไม่ติดด้วยจะชาร์จแบตยังไงเนี่ยแบตน้อยส่วนข้างในก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์สำหรับช่างส่วนข้างนอกพื้นที่โล่งๆก็จะเป็นที่จอดรถหรือว่าซากรถทำไมเพื่อนผมมันไปซื้อรถอะไรมาไว้เยอะจังวะหลังจากที่ผมได้เดินสำรวจครบหมดทุกที่ตอนนี้เป็นเวลา20:19 นาทีจู่ๆเพื่อนผมมันก็โทรมาแล้วมันก็บอกผมว่ารถกระบะที่จอดข้างมอเตอร์ไซค์2 คันให้ขับเอาเข้าไปในอู่และมอเตอร์ไซค์ที่จอดหน้าเก้าอี้มันบอกผมว่าผมสามารถขับออกไปข้างนอกได้เผื่อมีลูกค้าโทรติดต่อให้ไปซ่อมรถที่ข้างนอกผมก็เลยจะมาเอารถกระบะขับเข้าไปในอู่ก่อนหลังจากที่ผมขับขึ้นเอามาจอดไว้ตรงนี้แล้วผมเห็นว่ารถตู้ที่มันจอดไว้ข้างนอกมันยังไม่ขันน็อตที่ล้อผมจะไปทำไว้ให้เพื่อนก่อนเพราะว่าถ้าผมนั่งเล่นมันก็ไม่มีอะไรทำจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์จากในอู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกค้าที่โทรมาพอผมเดินไปถึงว่าจะรับสายโทรศัพท์แต่ผมนึกได้ว่าเพื่อนผมได้ส่งกฎมาให้ผมอ่านก่อนหน้านี้หากมีคนโทรเข้ามาเบอร์ร้านแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องผมต้องรีบวางสายและอย่าพูดคุยกับเขาใจผมก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ก็เอาเถอะผมเลยลองกดรับสายไปดูสวัสดีครับช่างมาดูรถให้ลุงหน่อยสิสรุปมีคนโทรมาผมภูมิใจมากลุงแกบอกว่าให้มาดูรถให้ลุงหน่อยรถลุงสตาร์ทไม่ติดอยู่กลางทุ่งนาผมก็เลยบอกครับเดี๋ยวผมจะรีบไปลุงก็เลยส่งโลเคชั่นให้ผมดูและลุงบอกว่าให้ขับมาตามเส้นทางนี้เพราะมันใกล้และเร็วหลังจากที่ลุงได้วางสายไปผมก็เลยรีบเดินไปเก็บของและก็รีบขึ้นรถขับไปหาลุงเพราะแกจะไปธุระของแกต่อผมก็ได้ขับไปตามเส้นทางที่ลุงได้มาร์กไว้ให้เพราะลุงบอกว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ใกล้ผมขับไปได้สักพักก็เจอเข้ากับอุโมงค์ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้จากกฎข้อที่ 3หากเราจะต้องออกไปซ่อมรถนอกสถานที่อย่าได้ขับเข้าไปในอุโมงค์โดยเด็ดขาดให้เลือกหาเส้นทางอื่นผมเห็นอุโมงค์แล้วผมก็ไม่อยากจะขับเข้าไปหรอกเพราะว่ามันมืดมากทำไมลุงถึงมาร์กให้มาเข้าอุโมงค์วะผมก็เลยขับกลับเพื่อจะไปอีกเส้นทางนึงเพราะผมไม่รู้เส้นทางที่นี่ขับระหว่างทางผมก็ยังโล่งใจว่ายังมีคนที่เขาสัญจรไปมาอยู่ผมน่าจะขับมาประมาณ2 กิโลได้ผมก็เจอลุงแล้วลุงเห็นผมลุงก็เลยโบกมือเรียกผมก็เลยเลี้ยวเข้าข้างทางเกิดถ้ามีรถเขาขับผ่านจะได้ไม่ติดขัดลุงบอกผมว่ารถมันเป็นไรไม่รู้สตาร์ทรถไม่ติดแล้วลุงก็บอกอีกว่าปกติลุงก็ขับผ่านมาทางนี้ประจำจะไม่มีรถวิ่งผ่านแถวๆนี้เลยผมก็เลยซ่อมรถไปด้วยแล้วก็พูดคุยกับลุงเล่นๆไปด้วยผมก็เลยถามลุงว่าลุงมาขับรถเล่นอะไรแถวๆนี้ลุงก็เลยบอกว่าหน้าฝั่งขวามือเกือบทั้งหมดเป็นของลุงหมดเลยลุงเลยขับรถมาเล่นแวะดูเป็นประจำตอนนี้ผมก็ได้ซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสาเหตุที่รถสตาร์ทไม่ติดก็เพราะว่าสายสตาร์ทรถมันขาดเพราะลุงแกบอกว่ารถคันนี้มันจอดมาไว้นานแล้ววันนี้ลุงก็เลยลองขับเอามาเล่นดูแล้วลุงก็ยื่นเงินให้ผมประมาณ100แล้วลุงก็ค่อยขับรถออกไปและผมก็ขึ้นรถกลับไปที่อู่ซ่อมรถเหมือนเดิมดีนะที่ผมไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่แล้วก่อนเพื่อนผมจะมารับผมได้กินข้าวมาก่อนหน้านี้แล้วตอนผมขับกลับบ้านผมขับมาช้ากว่าตอนไปนิดนึงเพราะผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ตอนขับรถกลับบ้านมาลมพัดเย็นสบายมากเพราะข้างทางมีแต่ป่าหลังจากที่ผมได้ขับมาจนถึงอู่แล้วผมก็ได้กลับมาใส่ล้อรถไว้ให้เพื่อนเหมือนเดิมแล้วก็เช็ครอบรถว่าไม่มีอะไรที่ขาดเหลืออีกแล้วพร้อมใช้งานผมกำลังจะเข้าไปนั่งเล่นในอู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาอีกครั้งผมก็เลยลองไปรับสายใหม่ดูสวัสดีครับเชี่ยผมตกใจมากมันคืออะไรไม่รู้ขนแขนผมลุกเลยถ้าจะไม่ดีแล้วผมเลยคิดว่าเข้าไปนั่งเล่นหลบอยู่ในห้องดีกว่าตอนนี้เป็นเวลา22:30ผมก็เลยทักไปถามเพื่อนว่าที่นี่มีไฟฟ้าใช้ไหมแล้วเพื่อนก็ตอบผมว่ารอไปก่อนเดี๋ยวไฟมันจะติดแล้วมันจะมาเองตอนนี้ผมยังคิดอยู่ว่าเสียงแปลกๆในสายโทรศัพท์นั้นเป็นเสียงอะไรหรือว่ามีคนโทรเข้ามาแกล้งเราเฉยๆตอนนี้เป็นเวลา5:19ก็มีลุงคนนึงขับรถ3 ล้อเข้ามาแกบอกว่าเปลี่ยนย
ล้างหน้าให้ลุงหน่อยยางมันแตกพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลุงกลับมาเอาผมก็เลยถามว่าลุงทำไมมาดึกจังครับลุงก็เลยบอกว่าเพิ่งกลับมาวิ่งจาก3 ล้อเสร็จผมก็เลยถามลุงว่าแล้วลุงจะกลับบ้านยังไงให้ผมขับรถไปส่งที่บ้านไหมลุงบอกว่าไม่เป็นไรบ้านลุงอยู่ฝั่งซ้ายมือเดินลงไปอีกไม่ไกลหลังจากที่ลุงเดินกลับบ้านไปผมก็เลยเอารถ3 ล้อลุงขับมาข้างหน้าเพื่อมาเช็คดูยางรถลุงมันเก่าแล้วมันก็เลยแตกผมก็เลยว่าจะหาล้อใหม่มาเปลี่ยนให้แกเริ่มแรกว่าผมจะเอาจอดไว้ให้เพื่อนกลับมาซ่อมเองแต่ลุงบอกว่าพรุ่งนี้เช้าแกจะมาเอาผมก็เลยถอดล้อเปลี่ยนเลยเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ทำแล้วผมก็จะไม่มีอะไรทำแบตโทรศัพท์ผมมันเหลือ 18% หลังจากที่ผมได้ซ่อมรถ3 ล้อของแกเสร็จแล้วผมก็เลยกลับมานั่งเล่นในร้านเล่นเกมบ้างดู TikTok บ้างจนถึงเวลาเที่ยงคืนผมก็เลยนึกได้ว่ากฎข้อที่2หลังจากเวลาเที่ยงคืนให้ปิดประตูเหล็กลงแล้วให้อยู่แต่ในร้านห้ามออกไปข้างนอกหลังจากที่ผมได้ปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้วผมก็เลยนึกไว้ว่าผมลืมอะไรไว้ไหมทั้งข้างนอกและข้างในเพราะผมจะเข้าไปนั่งเล่นอยู่ข้างในห้องอย่างเดียวผมไม่ลืมแล้วแหละโอเคครบทุกอย่างแล้วเข้าห้องเลยหลังจากที่ผมได้เข้ามานั่งเล่นในห้องผมก็ไม่มีอะไรทำผมก็นั่งเปิดดู YouTube เพราะว่าแบตผมเริ่มน้อยลงทุกทีจนเวลาผ่านไปจนถึงตี 3แบตผมเหลือ 2% แล้วผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มาจากข้างนอกผมก็เลยลุกขึ้นออกไปดูประตูข้างนอกก็เปิดไปดูไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นโจรหรือเป็นใครดีที่มันมีช่องที่ประตูผมสามารถสอดส่องหรือแอบมองได้แล้วผมก็เห็นใครไม่รู้เดินผ่านประตูเดินแบบไม่ขยับตัวแล้วผมตกใจมากผมได้แอบสอดส่องดูไปที่หน้าเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดช่างแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าจากกฎข้อที่4ถ้าคุณเห็นผู้ชายชุดช่างรีบเข้าไปแอบในห้องห้ามให้เขาเห็นเด็ดขาดผมก็เลยรีบย่องเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วผมก็เลยคิดว่าควรปิดประตูตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยหลังจากที่ผมได้ปิดประตูเรียบร้อยผมได้เห็นอะไรไม่รู้เดินผ่านตรงซอกประตูผ่านไปผมตกใจมากผมก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนั้นที่ก่อนหน้านี้ยืนอยู่หน้าร้านเข้ามาข้างในหรอแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตามกฎมันบอกว่าถ้าเราซ่อนตัวอยู่ในห้องไม่ให้เขาเห็นเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองระหว่างที่นั่งรอเวลาขนแขนและขนหัวผมลุกไปหมดรู้สึกเย็นเยือกผมคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ผมคิดได้แต่ขอให้เวลาผ่านไปเร็วๆด้วยเถิดผมพยายามหลับตานอนแต่ก็นอนไม่หลับเพราะมันรู้สึกกังวลกลัวว่าผู้ชายคนนั้นจะเข้ามาข้างในผมก็เลยไปแอบดูที่ประตูใหม่อีกทีผมก็ได้มองซ้ายและมองขวาแล้วไม่มีอะไรจู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเขาก็ได้เดินทะลุประตูหายไปเลยครั้งนี้ผมตกใจสุดขีดแทบช็อกและผมก็ไม่เคยเห็นผีตัวเป็นๆแบบนี้เลยผมพยายามมองซ้ายมองขวาทั้งข้างบนและข้างล่างผมกลัวว่าเขาจะต้องอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งไม่นานหลอดไฟก็สว่างขึ้นไฟฟ้าสามารถใช้งานได้แล้วผมดีใจมากโอ้โหหลอดไฟไม่ตั้งนานไม่ติดมันติดอะไรตอนนี้มันจะเช้าแล้วเนี่ยผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตไว้เพื่อจะได้เปิดดูเวลาว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วผมก็ได้เดินออกจากประตูมาข้างนอกผมก็รู้แล้วว่าตอนนี้เวลาตี 5:32ระหว่างผมเดินสำรวจว่าของแถวๆนี้มันหายไปไหมแล้วผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเหล็กขึ้นมาผมก็สะดุ้งเลยและผมก็เลยตัดสินใจหันหลังกลับไปดูผมก็เลยโล่งใจและดีใจมากเพื่อนผมกลับมาแล้วเฮ้ยมึงเป็นไรบ้างเพื่อนดีไหมดีก็ผีสิน่ากลัวชิบหายร้านมึงมีอะไรเนี่ยโคตรอาถรรพ์เลยมึงเปิดประตูก่อนมึงเปิดประตูให้กูก่อนที่บ้านของผมประกอบอาชีพเป็นชาวประมงทุกๆวันพ่อของผมจะออกไปจับปลาตามจุดต่างๆที่ได้ทำกับดักเอาไว้และนำปลาที่ได้มานั้นไปขายให้กับพ่อค้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแถมยังมีพายุเข้าอีกและทำให้การออกหาปลาต้องหยุดชะงักไปก่อนและนี่ก็2 เดือนแล้วที่บ้านของผมไม่มีรายได้เข้าเลยซ้ำร้ายอาทิตย์ก่อนลุงของผมก็ล้มป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายก็เริ่มมากขึ้นทุกทีแต่รายได้กลับไม่มีเลยสักกระบาทมีอยู่วันหนึ่งผมตัดสินใจจะออกไปจับปลาไปขายเหมือนที่ลุงของผมเคยทำถึงผมจะยังไม่ชำนาญในการเดินเรือก็เถอะแต่ว่าตอนเด็กๆผมก็เคยออกไปหาปลากับลุงอยู่บ่อยครั้งผมจำได้ว่ามันมีกฎเหล็กของการเดินเรือด้วยนะแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือผมต้องรีบจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลของลุงผมและนั่นมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดหลอนของการออกเรือหาปลาในครั้งนี้เองจำไว้นะถ้าเองจะออกเรือหาปลาในหน้าน้ำนี้มันมีกฎที่ต้องทำตามอยู่ด้วยคนแถวเนี้ยเขาทำตามทุกคนถ้าเองอยากมีชีวิตรอดเองต้องทำตามเข้าใจไหมเดี๋ยวลุงจะอธิบายให้เองฟังแค่รอบเดียวเองจำไว้ให้ดีนะหลานแล้วลุงผมก็บอกว่ากฎข้อที่1ให้จับปลาตามที่จุดกำหนดเท่านั้นกฎข้อที่2ห้ามออกเรือหาปลาตอนฝนตกถ้าจำเป็นต้องออกจริงๆอย่าขับเรือเข้าไปใกล้โขดหินเล็กๆเด็ดขาดกฎข้อที่3หากคุณเห็นฟองน้ำแปลกๆขึ้นมาจากใต้น้ำให้ระวังไว้ให้ดีอย่าเข้าไปใกล้มันจนเกินไปเพราะบางทีมันอาจจะปลุกอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้นมากฎข้อที่4ในช่วงเวลาเที่ยงคืนหากเรือยังอยู่กลางทะเลต้องจอดเรือนิ่งๆและรีบหาที่แอบหรือที่ปลอดภัยและนอนลงกับพื้นเงียบๆและนี่คือกฎเหล็กในหน้าน้ำแห่งนี้
ขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะวันนี้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นด้วยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักนะคะทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกช่วงนี้ก็ตกบ่อยเหลือเกินฝนจะไม่ให้ออกไปหาปลาเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหสภาพอากาศข้างนอกจะมาอีกนะเนี่ยฝนคือเย็นนี้เราต้องออกไปหาปลาด้วยดิหมู่บ้านอีกฝั่งนึงเขาจะสั่งมาซื้อปลาเราต้องมาตกปลาเตรียมขายไว้ให้เขาแล้วเด็กมาวิ่งเล่นอะไรตอนกลางคืนเนี่ยตกใจหมดเลยนี่แหละเรือของลุงผมเรือนี้อยู่ตั้งแต่ผมยังเด็กๆหลังจากที่ผมได้ขึ้นเรือแล้วผมคิดว่าน่าจะไปดูตรงที่บังคับเรือเมื่อก่อนลุงก็เคยสอนผมขับนะแต่ผมยังขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วลุงก็ให้ไปจับปลาตามที่กำหนดไว้เท่านั้นก็คือลุงผมเอาที่ดักปลาไปวางไว้ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาเข้าไหมแล้วผมก็ได้ขับเรือมาจนถึงดังที่1คือปัญหาผมตอนนี้ก็คือต้องลงน้ำเพื่อไปดูว่าปลามันติดไหมแต่ผมนั้นเอาเสื้อกับกางเกงมาตัวเดียวและไม่มีให้เปลี่ยนด้วยข้างในเรือมีแต่หน้าไม้เอาไว้ยิงปลาแล้วประเด็นคือผมใส่เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวช่างมันไม่เป็นไรโดดน้ำไปอย่างนี้แหละแล้วผมก็ได้ว่ายน้ำไปดูดังที่ดักปลาสรุปว่าดังที่1ปลาเข้ามาติดแค่ตัวเดียว1ตัวก็ไม่เป็นไรมั้งดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตัวปลาก็จะราคาธรรมดาแต่ถ้าเป็นปลาหมึกกับกุ้งราคามันจะดีกว่านี้หลังจากขึ้นเรือมาโคตรเย็นเพราะตอนคืนกลางทะเลลมมันจะพัดเย็นมากผมก็เลยจับเอาปลามันยัดไว้ในถังหลังจากนั้นผมก็จะขับเรือไปยังจุดที่2หลังจากผมได้ขับเรือมาจนถึงจุดที่2ผมก็เลยเตรียมตัวจะไปดูจุดที่2นี้ว่าปลามันจะได้เยอะไหมตอนนี้ผมไม่ลังเลผมรีบโดดลงน้ำไปเลยเพราะว่าตัวผมเปียกอยู่แล้วแถมสภาพอากาศมันก็เย็นด้วยแต่ผมก็รู้สึกกลัวๆนะว่าใต้น้ำนี้มันจะมีตัวอะไรบ้างแต่ผมก็ว่ายน้ำมาถึงดังผมเจอเข้ากับปูทะเล2ตัวที่มันเข้ามาติดข้างในดังนี้และผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาใส่ปูด้วยผมกลัวว่ามันจะหลุดจากมือผมไปผมคิดว่าถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็คงจะดีเพราะมันเงียบเหงาเสียเหลือเกินหลังจากที่ผมขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วผมรีบหยิบปูเอาใส่ถังทันทีมันหนีบเสื้อผมแรงมากแทบดึงไม่ออกและผมก็ไม่รู้เวลาว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้พกมาด้วยระหว่างที่ผมขับเรือไประหว่างทางผมได้เจอเข้ากับเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่และผมก็คิดว่าน่าจะมีเรือชาวประมงที่อยู่แถวๆนี้อีกผมจะได้มีเพื่อนคุยและผมก็ขับไปยังจุดที่3ลุงผมได้ทำไว้หลายจุดมากจุดข้างหน้าตรงนี้ไม่ไกลมากและผมก็ไม่สามารถขับเรือเข้าไปใกล้โขดหินได้เสียงอะไรวะผมก็ได้หันหลังไปดูผมตกใจมากมันเป็นฟองอะไรไม่รู้ขึ้นมาบนน้ำและผมก็นึกได้ว่ากฎข้อที่3หากคุณเห็นฟองน้ำแปลกๆขึ้นมาจากใต้น้ำให้ระวังไว้ให้ดีอย่าเข้าไปใกล้มันแต่ผมยังไม่ได้ไปดูปลาตรงจุดนี้เลยและผมก็ได้รีบโดดลงน้ำเพื่อรีบไปเช็คดูที่ดังน้ำตรงบริเวณนี้เย็นมากผมก็เลยรีบว่ายเข้าไปดูให้เร็วที่สุดและหลังจากที่ผมไปถึงดังผมเจอปลาติดอยู่ในดัง3ตัวผมก็เลยรีบหยิบรีบว่ายออกมาจากที่นั้นทันทีหลังจากที่ผมขึ้นเรือไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็รีบเดินและรีบเอาปลาไปเก็บทันทีแล้วผมก็รีบไต่ขึ้นบันไดอย่างเร็วและรีบหนีออกไปให้ไวที่สุดออกจากแถบนี้ก่อนหลังจากที่ผมขับออกไปไม่ไกลมากผมก็เลยหันหลังกลับมาดูว่ามันคือเสียงอะไรแล้วผมก็เห็นตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่บนน้ำผมตกใจมากถ้าเป็นพวกฝูงปลาคงไม่ใช่แล้วผมก็รีบขับให้ห่างออกจากบริเวณนี้ให้มากที่สุดจนผมขับมาถึงจุดที่4คือบริเวณสุดท้ายผมก็เลยรีบลงน้ำเพื่อจะไปดูปลาจุดนี้เรือผมเข้าไปจอดใกล้โขดหินได้เจอปลาติดในดังแค่1ตัวผมก็เลยหยิบรีบขึ้นไปบนเรือแล้วผมก็ไม่รู้ว่าข้างใต้น้ำนี้ว่ามันจะมีตัวอะไรอีกไหมแล้วผมก็ได้เก็บปลาไว้ในถังเหมือนเดิมดูเหมือนว่าถังนี้มันจะเริ่มเต็มแล้วผมก็เลยเดินเข้าห้องในเรือไปเอาหน้าไม้เพื่อจะมาลองยิงปลาแต่ว่ามันดันไม่มีกระสุนจู่ๆฝนก็ตกลงมาอีกครั้งผมก็เลยมองไปดูในถังปลาว่าฝนตกลงมามันจะเต็มไหมดีที่มันมีฝาปิดผมก็เลยถือหน้าไม้ไปดูปลาบริเวณหลังเรือมันมองหาดูตัวปลายากมากเพราะมันมืดเดี๋ยวก่อนผมก็เลยนึกกฎขึ้นมาได้ว่ากฎข้อที่2ห้ามออกเรือหาปลาตอนฝนตกและอย่าเข้าไปใกล้โขดหินเล็กๆเด็ดขาดตอนนี้ผมได้จอดเรือไว้ข้างโขดหินมันคงจะไม่ปลอดภัยผมเลยรีบขึ้นไปขับเรือให้ห่างออกไปจากบริเวณนี้ก่อนผมได้ขับเรือออกมาไกลมากและผมก็ไม่รู้เวลาด้วยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเมื่อก่อนลุงผมเคยสอนดูเวลาด้วยว่าถ้าเราไม่มีโทรศัพท์หรือนาฬิกาให้สังเกตดูหอประภาคารถ้าเขาเปิดไฟขึ้นแสดงว่าเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนมันจะมีกฎข้อที่4ว่าในช่วงเวลาเที่ยงคืนหากเรือยังอยู่กลางทะเลต้องจอดเรือนิ่งๆและรีบหาที่แอบหรือที่ปลอดภัยและนอนลงกับพื้นเงียบๆผมพูดยังไม่ขาดคำก็ถึงเวลาเที่ยงคืนพอดีผมก็เลยรีบวิ่งไปหลบในห้องก่อนผมจะมาผมน่าจะเอาอาวุธมาด้วยเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวผมคิดว่าคนล็อกประตูตรงนี้ไว้จะดีกว่าหลังจากที่ผมได้ปิดประตูเรียบร้อยแล้วผมก็เลยมายืนดูตรงหน้าต่างท้องฟ้าออกครึ้มๆมากเหมือนฝนจะตกอีกรอบเวลาตอนนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมอยากให้มันผ่านไปเร็วๆผมเลยเดินสำรวจหาของและผมก็นึกได้ว่าตามกฎข้อที่4หลังจากเข้ามาแอบแล้วให้นอนราบอยู่กับพื้นเงียบๆผมได้ยินมันเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากข้างนอกผมก็เลยแอบไปดูตรงที่ประตูผมตกใจมากผมเจอตัวอะไรไม่รู้โคตรใหญ่อยู่กลางทะเลตรงข้างหลังเรือผมก็มีอีกเหมือนมันจะเดินมาทางผมก็เลยรีบไปแอบผมแทบช็อกหัวใจ
ผมเต้นแรงมากผมกลัวว่ามันจะพังประตูเข้ามาข้างในผ่านไปหลายนาทีผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเรียกผมฝั่งหน้าต่างผมดีใจมากที่ยังมีคนอยู่เพราะมันจะได้ไม่เหงาผมเลยจะมองดูข้างๆว่าลุงมากับใครผมตกใจมากไอตัวที่เราเห็นก่อนหน้านั้นมันอยู่ข้างหลังเรือของลุงผมพยายามบอกลุงว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเรือลุงเหมือนลุงจะไม่ค่อยได้ยินในสิ่งที่ผมบอกกับลุงไปและลุงก็หันหน้าไปดูลุงแกรีบโดดลงน้ำทันทีลุงโวยวายตะโกนขอความช่วยเหลือดังมากแต่ผมไม่สามารถช่วยเหลือลุงได้ผมได้สังเกตว่าเหมือนมีตัวอะไรดึงขาลุงลงไปใต้น้ำผมกลัวว่ามันจะเห็นผมเลยรีบนอนแอบทันทีหลังจากที่ผมนอนแอบไปสักพักเสียงก็ค่อยๆหายไปผมก็เลยแอบไปส่องตรงที่หน้าต่างเหมือนแพของลุงได้จมหายไปเหลือแค่ถังเปล่าๆที่ลอยน้ำอยู่ผมยังไม่มั่นใจผมก็เลยไปสอดส่องที่ประตูเพื่อความมั่นใจอีกครั้งมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไรแสดงว่ามันหายไปแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปเปิดประตูเดินออกมาสำรวจข้างนอกสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือคราบน้ำสีเขียวๆที่อยู่ท้ายแพมันคือน้ำอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เราเห็นก่อนหน้านั้นแล้วผมก็ลืมสังเกตเลยว่าถังใส่ปลาของเราลอยไปตรงนู้นใจผมอยากจะว่ายไปเอากลับคืนมาแต่ผมก็กลัวจะเจอกับมันอีกผมเลยมาดูถังปลาที่ผมได้ใส่ไว้อยู่ครบทุกตัวผมกลัวว่าปลามันจะหายถ้าปลาหายผมคงต้องมาหาใหม่ในวันพรุ่งนี้และผมก็คิดได้ว่าขับเรือออกไปจากบริเวณนี้จะดีกว่าผมคิดว่าปลาผมมันได้เยอะแล้วผมจะมุ่งหน้าขับไปยังหมู่บ้านทาวทีดีเลยผมได้ขับมาหลายกิโลมากแล้วผมก็ได้มาเจอเข้ากับคนที่เล่นเจ็ตสกีบริเวณแถวๆนี้ผมก็เลยเรียกมาถามว่าถ้าจะมุ่งหน้าไปเมืองทาวทีดีต้องขับไปอีกไกลไหมคนขับเจ็ตสกีตอบผมว่าขับตรงไปอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วเขาก็ขับจากไปผมคิดว่าตอนนี้เวลาน่าจะตี 5ผมเริ่มขับเข้าใกล้หมู่บ้านขึ้นทุกทีพอผมขับมาจอดตรงที่ท่าเรือผมก็จะลงไปเรียกให้คนในหมู่บ้านมาเอาปลาแล้วผมก็ต้องเช็คดูถังปลาก่อนว่าปลายังครบอยู่ไหมมาส่งปลาครับลุงผมก็เลยเรียกลุงให้มาดูปลาเป็นไงบ้างลุงปลาลุงตอบผมว่ารับซื้อเพราะลุงต้องการปูทะเล2ตัวลุงเลยขอเหมาทั้งถังเลยลุงบอกผมว่าช่วงนี้อาหารทะเลขายดีมากถ้าเป็นพวกกุ้งคนยิ่งชอบซื้อลุงได้รวมราคาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยลุงว่าทางนี้ได้แค่490ลุงเลยให้เพิ่มอีกรวมเป็น500ขอบคุณครับลุงถ้ารอบหน้ามีอีกเอามาให้ลุงหน่อยนะครับผมคิดว่ารอบหน้าคงไม่มีอีกแล้วแหละผมก็เลยว่าจะขับเรือกลับบ้านเลยได้เวลากลับบ้านสักทีเมื่อคืนนี้โคตรน่ากลัวเลยช่างเถอะแต่ก็รอดมาได้ไปกลับบ้านจู่ๆเรือผมก็สตาร์ทไม่ติดผมก็เลยว่าจะไปเช็คที่ถังน้ำมันดูเรียบร้อยครับน้ำมันหมดพอดีแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมน้ำมันสำรองมาด้วยลุงที่นี่มีน้ำมันดีเซลขายไหมอ่ะโอ้ยแถวนี้ไม่ค่อยมีหรอกเชียร์แม่งโคตรสวยเลยมีอยู่วันหนึ่งผมต้องไปทำงานที่สวนสนุกทีดีแลนด์ในกะดึกสาเหตุผมต้องมาทำงานนี้เหรอเพราะว่าเพื่อนของผมมันเป็นโรคตาแดงก่อนเริ่มงานของมันนะสิผมก็เลยต้องมารับหน้าที่ทำแทนมันไปก่อนจนกว่ามันจะหายดีจริงๆงานมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเห็นมันบอกว่าเป็นงานง่ายๆเขาแค่ดูแลสวนสนุกในตอนกลางคืนส่วนมันก็จะยกค่าแรงทั้งหมดให้กับผมช่วงเวลาที่ผมไปถึงมันเป็นเวลา20 ทุ่มกว่าๆจากเท่าที่มองดูเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศมันโคตรน่าขนลุกที่ลานจอดรถนั้นทั้งว่างและโล่งหลังจากที่ผมจอดรถเสร็จแล้วผมก็มุ่งหน้าไปทางเข้าของสวนสนุกแล้วผมก็ได้ยินเสียงว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินออกมาและเมื่อเธอเห็นผมและเธอก็รีบเข้ามาทักทายทันทีเด็กใหม่ที่มาทำงานวันนี้วันแรกใช่ปะใช่แล้วเธอก็บอกผมว่าเข้าไปเปลี่ยนชุดข้างในและที่โต๊ะมีสมุดกดให้อ่านแล้วเธอก็เดินจากไปกดอะไรอีกล่ะเนี่ยช่างเถอะไปหาเปลี่ยนชุดดีกว่าห้องข้างในเหรอวะหลังจากที่ผมเข้ามาข้างในผมก็เห็นตู้ล็อกเกอร์วางอยู่แค่อันเดียวผมก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินออกไปอ่านกฎข้างนอกโอ้โหแผ่นซะยาวเลยกฎและคู่มือปฏิบัติงานในสวนสนุกทีดีแลนด์สำหรับพนักงานกะดึกวงเล็บพิเศษเวลาเข้างานจะเริ่มตั้งแต่3 ทุ่มถึง6 โมงเช้าห้ามออกก่อนเวลาเด็ดขาดไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตามหน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานกฎข้อที่ 1ให้คุณเดินไปยังศูนย์บริการลูกค้าจะมีห้องควบคุมแผงวงจรไฟฟ้าของเครื่องเล่นอยู่ให้คุณปิดสวิตช์เครื่องเล่นลงทั้งหมดกฎข้อที่ 2หลังจากปิดสวิตช์ไฟเสร็จแล้วให้คุณเดินไปที่เครื่องเล่นในสวนสนุกและมองหาเหรียญหยอดที่เหลืออยู่ให้คุณเก็บเหรียญเหล่านั้นมาและนำไปไว้ที่ศูนย์บริการลูกค้ากฎข้อที่ 3ให้คุณเดินไปที่ร้าน Toy TD Shop เพื่อไปดูว่ายังมีคนหรือพนักงานอยู่ในร้านนั้นไหมถ้ามีคนให้คุณบอกให้เขาออกและให้เขารีบกลับบ้านหรือถ้าไม่มีคนให้คุณปิดประตูหน้าร้านและล็อกประตูกฎข้อที่ 4เวลาเที่ยงคืนจะมีคนใส่ชุดตุ๊กตามัสคอตโผล่ออกมาหน้าศูนย์บริการลูกค้าพวกมันเคยเป็นพนักงานอยู่ในสวนสนุกแห่งนี้มาก่อนแต่มีอยู่วันหนึ่งไฟฟ้าลัดวงจรจึงทำให้มันโดนไฟดูดตายวิญญาณของมันจึงเครียดแค้นที่นี่เป็นอย่างมากมันจะไล่ล่าฆ่าคนที่อยู่ที่นี่เพราะมันจะได้เป็นตัวตายตัวแทนสิ่งที่คุณควรทำก็คือการแอบอยู่ในศูนย์บริการลูกค้าอย่างเงียบๆถ้ามันไม่เห็นใครมันจะหายไปเอง
อะไรวะช่างเถอะกฎข้อที่1มันบอกว่าให้ไปห้องศูนย์บริการลูกค้าแล้วห้องที่เราอยู่คือห้องอะไรวะไปดูแป๊บอ๋อพอดีเลยห้องศูนย์บริการลูกค้าก่อนหน้านี้เราก็อ่านอยู่ไม่ใช่เหรอปะลืมเลยเพิ่งมาเข้าทำงานวันแรกไม่มีคนมาสอนเลยเหรอวะแล้วผมก็จำได้ว่าตอนที่ผมไปเปลี่ยนชุดมันมีสวิตช์ไฟคันเอาท์อยู่ข้างตู้ล็อกเกอร์ด้วยนี่ไงมันบอกว่าให้สับสวิตช์ลงเครื่องเล่นทุกตัวมันจะหยุดทำงานหลังจากที่ผมได้สับสวิตช์ลงแล้วผมก็เลยเดินไปอ่านกฎข้อที่2ต่อมันเขียนไว้ว่าหลังจากที่ปิดสวิตช์ไฟแล้วให้คุณเดินไปตรวจที่เครื่องเล่นในสวนสนุกและเดินไปที่ห้องเครื่องควบคุมและไปเอาเหรียญหยอดของเล่นนำมาไว้ที่ศูนย์บริการลูกค้าโอเคเข้าใจละไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกอันนี้ถือว่าเป็นการเดินสำรวจเครื่องเล่นต่างๆเลยแล้วกันผมว่าจะเดินไปเช็คที่เครื่องเล่นม้าหมุนก่อนโอ้ข้างบนนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่อะไรเท่าไหร่นั่นเนี่ยผมขึ้นมาเดินเล่นสำรวจของเล่นเฉยๆนี่ไงตู้ควบคุมเครื่องเล่นเพราะว่าข้างในมันจะมีเหรียญหยอดอะไรอยู่ข้างในอ๋อนี่ไงไปเก็บเหรียญเอามาไว้โอเคมันมีปุ่มสีแดงสีเขียวควบคุมด้วยว่ะหลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้าไปต่อที่เครื่องเล่นชิงช้าเพราะว่ามันไม่ไกลกันมากดีนะที่เรามาทำงานสวนสนุกไม่ค่อยใหญ่มากโอ้โหโคตรสูงแต่ขอเดินขึ้นบันไดไปสำรวจแป๊บผมได้สังเกตว่าเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์มันยังทำงานอยู่ทั้งที่ผมปิดสวิตช์เครื่องเล่นทั้งหมดไปแล้วถือว่าแปลกมากและผมก็เดินไปดูที่ห้องควบคุมเจอเหรียญหยอดตู้ข้างในก็เลยเก็บมาไหนลองกดปุ่มสีแดงดูสิผมคิดว่ากดปุ่มแดงมันน่าจะหยุดผมก็เลยคิดว่ามันจะดับได้ยังไงวะเพราะไฟในเครื่องเล่นทั้งหมดผมปิดหมดแล้วจะไม่สามารถใช้งานได้โคตรแปลกช่างมันเถอะไปต่อผมก็เลยย้ายมาโซน B โซนนี้จะของเล่นเยอะกว่าโซน A โอ้โซน B ข้างในมีร้านค้าขายของด้วยโคตรเท่เขาไม่เอาขวดน้ำหวานหรือขวดอะไรไปเก็บหรอวะถ้าเกิดของหายนี่กลัวมาโทษเราแน่นอนเลยเพราะว่าเราได้เป็นคนเฝ้าที่นี่ตรงนี้คือโซนอะไรวะโคตรใหญ่เลยอ๋อมันเป็นโซนรถคาร์บัมนี่เองอ๋อนี่ไงตู้ควบคุมนี่เจอเหรียญแล้วเก็บไปถ้ามีโจรหรือคนอะไรอยู่ข้างในนี่เราไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยไม่มีอาวุธติดตัวหรืออะไรเลยแต่นี่คือเครื่องเล่นอะไรวะโคตรใหญ่เลยเนี่ยโอ้ข้างในโล่งมากแล้วมันจะขึ้นไปเล่นยังไงวะเดี๋ยวไปเอาเหรียญก่อนจะได้กลับไปที่เดิมดีนะสวนสนุกแห่งนี้เพื่อนผมมันบอกว่าเป็นสวนสนุกที่ติดอันดับ1ใน10ที่เล็กที่สุดในประเทศไทยอะนะแล้วฝั่งนี้อะไรเนี่ยเหมือนเป็นตึกอ๋อบ้านผีสิงโอ้โหทางเข้าเป็นประตูโทริโกะญี่ปุ่นด้วยโอเคก็สร้างมาหลอนดีนะแต่คิดว่าสวนสนุกตอนกลางคืนนี่น่าจะหลอนกว่าตีประมาณ 2-3 เครื่องเล่นก็จะครบหมดทุกอย่างละของเล่นในโซน B ก็เหลือแค่อันเดียวก็น่าจะเสร็จละแต่ว่าโซน A ที่หาเริ่มแรกนี่ยังเหลือของเล่นอยู่อีกนะเนี่ยแล้วตัวนี้คือเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยวะทรงมันเหมือนชิงช้าสวรรค์นะแต่มันก็ไม่ใช่โอเคครบเหรียญสุดท้ายแล้วก็ไปโซน A ต่อและผมก็ได้กลับมาที่โซน A ต่อเพราะมันยังเหลือเครื่องเล่นอยู่และตอนนี้ผมก็ไม่รู้เวลาด้วยว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วตอนที่ผมเดินไปเช็คที่โซน B เหมือนผมรู้สึกขนแขนลุกนะนี่ไงรถไฟอันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นตัวสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวเข้าไปเอาเหรียญก่อนจะได้เอาไปเก็บไว้เลยเรียบร้อยเครื่องเล่นครบหมดทุกอย่างแล้วและผมก็เลยกลับและเดินผ่านมาทางร้านค้าToy TD Shop มีร้านของเล่นด้วยฝั่งนู้นเป็นเสื้อ TD Shop นะร้านขายเสื้อผ้าแล้วแต่ผมสงสัยร้านขายของเล่นร้านอื่นเขาก็ปิดประตูปิดอะไรหมดแล้วนะหรือว่ามีคนอยู่ปะช่างเถอะเรามาทำหน้าที่ของเราต่อเอามาที่ห้องศูนย์บริการลูกค้าแล้วมาเก็บที่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่มีกล่องใส่เหรียญด้วยโอเคกูต้องเอาเหรียญมาแยกอีกโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูงานข้อต่อไปคืออะไรกฎข้อที่3ให้คุณเดินไปที่ร้าน Toy TD Shop เพื่อไปดูว่ายังมีคนหรือพนักงานอยู่ในร้านนั้นไหมถ้าเกิดมีก็บอกให้เขาออกแล้วก็ให้เขากลับบ้านเช็คของข้างในให้เรียบร้อยและก็ล็อกประตูหน้าร้านโอเคไม่ยากเท่าไหร่ร้านค้าที่ผมต้องไปสำรวจมันก็เดินไปไม่ไกลมากอยู่แค่ข้างๆถัดกันไปนี่เองนี่ไงมาถึงละแป๊บเดียวร้าน Toy TD Shop ไปเข้าไปตรวจเลยแล้วกันถ้ามีคนก็ให้เขาออกมาแค่นั้นแหละหลังจากที่ผมได้เดินเข้าไปข้างในผมคิดว่าร้านมันใจเล็กๆและข้างในมีตุ๊กตาโคตรเยอะเลยสมเป็นร้านขายของเล่นตุ๊กตาจริงๆมีแอร์ด้วยอุ้ยใครวะหลังจากที่ผมจะเดินเข้าไปสำรวจข้างในผมได้เห็นเหมือนมีคนใส่ชุดขาวยืนอยู่สวัสดีครับเขาไม่ขยับตัวและไม่ตอบโต้ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูเอ้านี่มันเป็นหุ่นรองเสื้อนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมคนมันถึงขาวเกินผมก็เลยเดินมาสำรวจข้างในห้องร้านนี้น่าจะขายหนังสือการ์ตูนนะร้านฝั่งข้างๆขายพวกเฟอร์นิเจอร์มีทั้งเก้าอี้โซฟาแล้วก็โต๊ะฝั่งทางตรงไปสุดริมนู้นร้านค้าเขาปิดหมดเลยผมก็เลยไม่เข้าไปเช็คดีกว่าเพราะข้างในนั้นมันไม่มีอะไรผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่มีใครอยู่แล้วแหละผมก็เลยเดินออกมาหน้าร้านเพื่อจะมาล็อกประตูอ๋อปุ่มล็อกประตูมันอยู่ตรงนี้นี่เองโอเคล็อกประตูเรียบร้อยหลังจากที่ผมล็อกประตูเสร็จผมนึกขึ้นมาว่าเราทำงานอยู่ในสวนสนุกแล้วก็เป็นเหมือนยามเฝ้าดูแลที่นี่มันออกไปเดินเล่นเครื่องเล่นได้เปล่าวะผมก็เลยสงสัยและผมก็จะโทรไปหาเพื่อนไปถามดูว่าฮัลโหลเป้มันมีเครื่องเล่นไหนที่ว่ามันเล่นได้บ้างวะและเพื่อนผมมันก็บอกผมว่ามันมีเครื่องเล่นหนึ่งที่สามารถเล่นได้ก็คือคาร์บัมเราสามารถเข้าไปจัดรถให้จอดเป็นระเบียบและเราก็สามารถขับเล่นได้ผมก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจว่ะลองไปเล่นดูโซน B ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ผมมาเก็บไว้ในห้องมันจะปลอดภัยกว่าถ้าเขาเอาเสา
าไฟมาติดแถบทางเดินนะมันจะดีเลยแหละผมคิดว่าแล้วผมก็เลยรีบวิ่งจนมาถึงโซน B นี่ไงถึงแล้วตอนเรามาก่อนหน้านี้เขาก็ยังจอดรถไว้มั่วซั่วเลยเราต้องไปจัดแล้วก็ไปเล่นซะละผมก็เลยยืนดูสนามผมคิดว่ามันคงเป็นสนามขับสำหรับเด็กเล่นนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่กว้างมากผมก็เลยขับรถมาจอดให้เป็นระเบียบก่อนหลังจากที่ผมเอารถมาจอดเรียงกันเรียบร้อยแล้วมาขับรถเล่นกันเลยผมก็เลยซ้อมขับรถดริฟต์เล่นแก้เบื่อโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้เอามาด้วยว่าจะเอามาถ่ายรูปผมขับรถเล่นคนเดียวประมาณ1 ชั่วโมงกว่าผมรู้สึกเบื่อแล้วถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นด้วยมันจะเล่นได้นานกว่านี้ผมก็เลยเอารถกลับไปจอดไว้และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วผมคิดว่าผมควรกลับไปห้องบริการลูกค้าเหมือนเดิมจะดีกว่าอยากไปเข้าไปเล่นบ้านผีสิงหน่อยแต่โคตรมืดเลยถ้ามีไฟฉายนะคงจะดีหลังจากที่ผมได้กลับมาถึงโซน A แล้วเหมือนหางตาผมจะเห็นเข้ากับอะไรไม่รู้ผมก็เลยแอบเข้าไปส่องดูปรากฏว่าเป็นคนใส่ชุดมาสคอตสีม่วงๆอยู่หน้าห้องบริการลูกค้าผมเลยนึกขึ้นได้ว่าจากกฎข้อที่4ช่วงเวลาเที่ยงคืนจะมีคนใส่ชุดมาสคอตโผล่ออกมาหน้าศูนย์บริการลูกค้าและผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เวลาน่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วผมก็เลยจะวิ่งแอบอ้อมไปอีกฝั่งนึงก็จะได้เข้าไปในห้องศูนย์บริการลูกค้าเพราะตามกฎมันบอกว่าให้เราเข้าไปแอบข้างในนั้นมันจะปลอดภัยที่สุดได้เดินเข้ามาข้างในนี่ก็ถือว่ารอดแล้วแหละน่าจะไปทางอื่นบ้างนี่ใช่ไหมเชี่ยมเดินมาทางนี้ไปก่อนหลังจากที่มันได้วิ่งมาทางผมก็เลยเข้าไปแอบในห้องแต่งตัวผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเดินเข้ามาข้างในผมคงจะไม่ปลอดภัยผมคิดว่าจะเดินไปปิดประตูข้างนอกมันคงเสี่ยงเกินไปผมเลยปิดประตูข้างในแทนหลังจากที่ผมได้ปิดประตูด้านในเรียบร้อยแล้วผมก็เลยจะนั่งอยู่บริเวณนี้ให้เงียบที่สุดเพราะว่ามันสามารถเดินเข้ามาข้างในได้ดีนะที่ประตูมันยังมีรูให้ส่องได้ผมจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนมันน่าจะไปละมังหุ้ยผมตกใจมากมันหันหน้าเข้ามาดูข้างในไม่รู้ว่าตัวมันเห็นผมไหมเชี่ยแม่งมาแล้ววะมันมองไม่เห็นผมว่าผมอยู่ข้างในมันก็เลยเดินผ่านไปที่โต๊ะตรงที่วางหนังสือกฎมันไปยืนอ่านกฎทำไมวะผมก็เลยนอนลงกับพื้นดีกว่าเสียงมันจะได้ไม่ดังมากแล้วมันก็เดินออกไปข้างนอกเมื่อกี้มันโยนอะไรวะผมอยากไปเปิดสวิตช์ไฟชิบหายเลยเพราะว่าถ้าเปิดแล้วมันจะสว่างทั้งสวนสนุกเลยผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ออกมาดูเวลาว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาตี 4:45ผมก็เลยงงว่าทำไมเวลามันเร็วจังผมเลยมานอนคิดดูผมไปปิดประตูร้านขายของเล่นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนผมน่าจะเดินไปโซน B ไปเล่นคาบัมตอนเที่ยงคืนกว่าๆผมเล่นคนเดียวนานมากตอนที่ผมกลับมาน่าจะเป็นเวลาช่วงตี 3แสดงว่ามันโผล่ออกมานานแล้วดีนะที่มันไม่ได้เดินไปโซน B ตอนนี้ผมว่าจะเข้าไปดู TikTok แต่กลัวเสียงมันดังผมก็เลยไปดูเฟซแทนหลังจากที่ผมนอนเล่นได้ไม่นานก็มีเสียงคนเคาะประตูผมก็เลยจะไปแอบดูว่าเป็นใครนี่เด็กใหม่ผมโล่งใจมากมีพนักงานที่เป็นรุ่นพี่เข้ามารับงานช่วงต่อจากผมและพี่เขาก็บอกว่าให้ผมไปเตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดได้เด็กใหม่ทำไมเก้าอี้มันล้มอย่างนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ผมเจอคนใส่งานผมถือว่าสำเร็จเมื่อคืนนี้ผมผ่านรอดไปได้แบบงงๆทำอะไรเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยนี่ก็5 โมงกว่าเกือบจะ6 โมงแล้วนี่หว่าตากผ้าไว้แห้งยังล่ะเนี่ยดูมันจะยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่นะเนี่ยเฮ้ยใครโทรมาวะช่วงตอนเย็นขนาดนี้รับสายแป๊บอ๋อเพื่อนฮัลโหลเพื่อนมึงว่างไหมวะทำไมวะกูมีงานใหม่มาแนะนำมึงว่ะเพื่อนงานวันนี้เลยงานอะไรของมึงวะเพื่อนคือเจ้าอาวาสให้กูเฝ้าศพที่ไม่มีญาติอยู่ศาลาพักศพที่วัดอ่ะแล้วทำไมวะมึงจะให้กูอยู่เป็นเพื่อนมึงเหรอไม่ใช่คือวันนี้กูไม่ว่างกูต้องไปส่งเนนที่วัดต่างจังหวัดน่าจะกลับมาวันพรุ่งนี้และไม่มีใครเฝ้าหรือคนอยู่วัดเลยมึงไปเฝ้าแทนกูได้เปล่าวะเดี๋ยวกูให้ค่าจ้างได้โอเคเพื่อนขอบคุณมากเดี๋ยวกูไปรับมึงเอาอะไรวะมันจะมารับตอนนี้เลยเหรอโอ้โหเฝ้าโรงศพเดี๋ยวต้องไปหาชุดดำใส่ก่อนโอเคเรียบร้อยมันมีแต่เสื้อประมาณนี้แหละแล้วก็ต้องออกไปรอมันหน้าบ้านแล้วปิดประตูบ้านก่อนรองเท้าไปไหนวะโอเคเรียบร้อยรอมันขับมารับทีนี้มันจะมารถอะไรวะอ๋อมาเป็นรถวัดเลยขึ้นรถหลังจากนั้นมันก็ให้ผมเดินมาขึ้นรถมึงขับรถวัดมาเลยเหรอใช่กูต้องไปส่งเนนต่อผมก็เลยรีบขึ้นรถมันบอกผมว่ามันจะไปส่งที่วัดแล้วในงานมีคนไหมวะไม่มีเพื่อนเขาไม่มีญาติแล้วรายละเอียดงานกูล่ะเดี๋ยวไปถึงวัดก่อนถึงแล้วบรรยากาศอยู่วัดไอ้ปอนเอากางเกงให้กูหน่อยดิกูลืมโอเคขอบใจมากเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนกางเกงก่อนหลวงพ่อเขาเก็บอะไรไว้โคตรเยอะเลยเปลี่ยนตรงนี้แหละกางเกงไม่เอากางเกงขาสั้นไว้นี่แหละโอเคเปลี่ยนเป็นขายาวเรียบร้อยชุดดำทั้งตัวเลยปอนนี้กูต้องไปเมนเลยไหมเนี่ยเดี๋ยวเรากูตรงนี้ก่อนแป๊บนึงมึงจะไปไหนวะงั้นมึงก็รีบมาอะไรของมึงเนี่ยหลังจากที่ผมได้ยืนรอมันไปสักพักเอ้าหลวงพี่มาจากไหนเนี่ย
เหมือนหลวงพี่กำลังจะเดินมาทางผมก็เลยเดินเข้าไปถามหลวงพี่สวัสดีครับจะไปไหนแล้วครับหลวงพี่ หลวงพี่ว่าจะไปส่งเนนที่วัดขอนแก่นน่ะ ครับผมหลังจากที่ผมคุยเสร็จหลวงพี่ก็เดินขึ้นรถผมก็เลยว่าจะเดินไปหาเพื่อนผมรอมันนานเกินแล้วเพื่อนผมมันก็เดินออกมาผมก็เลยถามมันว่ากูจะได้เริ่มงานตอนไหนเนี่ยมันตอบผมว่าขอโทษที่ช้านิดนึงมันไปห่มจีวรให้เนนเพิ่งบวชใหม่ไปทำงานตอนนี้นี่แหละเดี๋ยวกูพาเดินไปแล้วเพื่อนผมมันก็นำทางเดินไปกูก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากินเลยเนี่ย ในงานมีน้ำเปล่าอยู่ โอเคน้ำเปล่าเองเหรองานมึงโคตรรีบเลย เนี่ยถึงละ แล้วกูต้องทำยังไงต่อเนี่ย มึงก็ขึ้นไปไหว้ศพเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะมาบอกมึงเองกูไปก่อนนะหลวงพี่ท่านรีบ อะไรวะมึงทิ้งกูไปแบบงงๆเลย หลังจากที่เพื่อนได้ทิ้งผมไปขึ้นไปไหว้ศพโอ้โหไม่มีไฟด้วยข้างในสวัสดีครับ วันนี้ผมมาเฝ้านะครับอย่าหลอกกันเด้อหลังจากที่ผมได้ไหว้ขอศพเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลยจะเดินสำรวจบริเวณแถวๆนี้เล่นดูว่ามีอะไรบ้างเหมือนเมนเข้าทาสีใหม่เลยแฮะเนี่ยข้างในยังขาวอยู่เลยแล้วข้างหลังเมนล่ะมีอะไรวะโอ้บันไดขึ้นไปมีอะไรไหมอ๋อเป็นแค่ทางตันไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นรูปปั้นม้าอะไรเข้ามาวางไว้เนี่ยที่วัดแห่งนี้เมนอยู่ใกล้ธาตุเก็บกระดูกหรือเขาเรียกกันว่าเจดีย์เก็บอัฐิมีธาตุมีอะไรล้มเยอะมากเลยมองไปฝั่งไหนนี่ก็มีแต่ธาตุเดี๋ยวเดินกลับดีกว่า หลังจากที่ผมเดินกลับมาได้ไม่นาน ก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งเดินเข้ามาหาผมแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเองจะอยู่เฝ้าที่นี่เอาใบกฎนี้ไปอ่านแล้วทำตามด้วยนะและอย่างหนึ่งที่สำคัญอย่าให้ธูปอันใหญ่ดับหรือหมดเด็ดขาดเดี๋ยวหลวงพ่อจะกลับมาใหม่อีกทีนึงและหลวงพ่อก็ได้เดินกลับกุฏิไปหลวงพ่อบอกผมให้นั่งเล่นข้างในนี้อย่าออกไปไหนจนกว่าหลวงพ่อท่านจะกลับมาผมเลยหยิบกระดาษที่หลวงพ่อท่านให้มาเปิดอ่านเขียนว่าอะไรวะหากคุณต้องนอนเฝ้างานศพของญาติของคุณในวัดแห่งนี้แล้วก็จงตั้งใจอ่านกฎในกระดาษใบนี้ให้ดีกฎข้อที่ 1ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามต้องทำตามกฎในกระดาษใบนี้ทุกข้อเพราะมันอาจจะช่วยให้คุณมีชีวิตรอดจนถึงวันพรุ่งนี้เช้ากฎข้อที่ 2ในช่วงเวลา2 ทุ่มหมาในวัดจะเริ่มส่งเสียงหอนกันคุณอาจจะรู้สึกวังเวงเมื่อหมาเริ่มหอนคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากคุณต้องนั่งฟังมันจนกว่ามันจะหยุดเองกฎข้อที่ 3ถ้ามีเสียงพระกำลังสวดมนต์ดังขึ้นคุณไม่ต้องตกใจคุณจะต้องนั่งพนมมือสวดตามไปด้วยอย่าลุกออกจากที่นั่งเด็ดขาดให้รอจนกว่าเสียงพระจะเงียบลงและหายไปเองระหว่างที่สวดมนต์อยู่คุณอาจจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินไปมาข้างๆศาลาไม่ต้องห่วงถ้ายังไม่เกินเวลาเที่ยงคืนพวกมันจะยังไม่สามารถเข้ามาในศาลาได้อย่าไปสนใจสวดมนต์ของคุณต่อกฎข้อที่ 4หลังจากตี 3แล้วคุณสามารถงีบหลับจนถึงเช้าได้แต่ทางที่ดีอย่าหลับเลยดีกว่าเพราะถึงว่ามันจะไม่สามารถหลอกคุณได้แล้วตอนนี้แต่มันก็สามารถไปหลอกคุณในความฝันได้และในความฝันพวกมันจะยิ่งเฮี้ยนกว่าเดิมขอให้คุณโชคดีกับค่ำคืนนี้กะจะไม่ให้เรานอนเลยเหรอวะไม่นอนก็ได้คืนนี้ง่ายๆแต่กฎข้อที่ 1มันไม่ได้ให้ทำอะไรเลยมันแค่ให้ทำตามกฎทุกข้อแค่นั้นเองก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่ไอ้นมแม่นมมานี่แป๊บนึงใครเรียกวะอ๋อหลวงพ่อท่านมาแล้วมานี่ก่อนครับหลวงพ่อเอาขนมกับนมมาให้กินหลวงพ่อฉันตอนกลางคืนไม่ได้ย้ำเตือนเองอีกรอบนะอย่าให้ธูปดับนะปิดประตูเหล็กบนหัวนี่ลงให้เหลือไว้ครึ่งหนึ่งก็พอเพื่อความปลอดภัยของเองนะเดี๋ยวหลวงพ่อขอกลับก่อนนะขอให้เองโชคดีครับผมขอบคุณครับหลวงพ่อจะมาอีกไหมครับไม่อะวันพรุ่งนี้นี่แหละหลังจากที่หลวงพ่อให้นมกับขนมผมหลวงพ่อพูดขอให้โชคดีอีกแล้วในใบกระดาษที่หลวงพ่อให้ก็เขียนว่าขอให้โชคดีอีก2โชคดีแล้วเนี่ยช่างเถอะได้ขนมกับนมมาก็โอเคแล้วหลวงพ่อบอกว่าให้ปิดประตูตรงนี้ลงด้วยไว้ครึ่งนึงเดี๋ยวไปปิดดีกว่าลมมันพัดเข้ามามันยังเย็นๆอยู่ผมก็เลยกินขนมกับนมที่หลวงพ่อท่านได้ให้ผมมาหมดแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำละเดินออกไปเล่นข้างนอกก็ไม่ได้งั้นก็เล่นโทรศัพท์ตรงนี้ดีกว่าหลังจากผมเล่นโทรศัพท์ไปได้ไม่นานจู่ๆก็มีเสียงหมาที่วัดเห่าหอนผมจำได้ว่าจากกฎข้อที่ 2ในเวลา2 ทุ่มหมาในวัดจะเริ่มเห่าหอนกันแล้วคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่าหมามันจะหยุดเห่างั้นก็เล่นโทรศัพท์รอมันละกันแบตเหลือ 30% เลยเนี่ยเพื่อนมันก็ไม่บอกว่าที่วัดไฟมันไม่มีหลังจากที่ผมเล่นโทรศัพท์ไปสักพักหมามันก็เริ่มหยุดเห่าหอนแบตโทรศัพท์ตอนนี้ผมเหลือ 19% โอ้โหไม่มีไฟชาร์จแบตอีกผมก็เลยนั่งเล่นโทรศัพท์ไปนานมากและตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วผมก็เลยคิดว่าควรปิดประตูดีกว่าหลังจากที่ผมได้ปิดประตูลงเหมือนที่พระท่านบอกผมว่าให้เหลือไว้ครึ่งหนึ่งจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ผมก็เลยนึกขึ้นมาได้จากกฎข้อที่ 3จะมีเสียงพระสวดมนต์ดังขึ้นให้คุณนั่งพนมมือสวดมนต์ตามไปด้วยและอย่าลุกออกจากที่นั่งจนกว่าเสียงพระสวดจะเงียบลงผมก็เลยพนมมือไหว้ตามที่กฎได้บอกหลังจากที่ผมพนมมือไหว้ไปได้ไม่นานผมก็ได้ยินเสียงเดินบริเวณรอบๆศาลาผมก็เลยหันไปดูไม่เห็นชัดเจนเลยว่ะผมได้เห็นเหมือนมีคนวิ่งผ่านประตูศาลาเมื่อไหร่เสียงพระสวดมนต์จะหายวะผมเลยนึกขึ้นมาได้ของกฎข้อที่ 3ถ้าได้ยินเสียงคนเดินไม่ต้องห่วงถ้าเวลายังไม่ถึงเที่ยงคืนพวกมันจะไม่สามารถเข้ามาในศาลาได้ผมก็เลยกลับไปพนมมือไหว้ต่อ
หลังจากที่ผมนั่งพนมมือไปนานมากเสียงพระสวดก็ค่อยๆเงียบลงผมเลยหยิบโทรศัพท์มาดูเวลาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเลยเที่ยงคืนไปแล้วพวกวิญญาณผีมันจะไม่เข้าศาลาเหรอผมก็เลยหันมองไปดูธูปเทียนมันหมดแล้วมันดับดีที่ธูปมันยังไม่หมดผมก็เลยหยิบเทียนตัวใหม่เพื่อเอามาจุดโอ้โหไฟแช็กแก๊สน้อยมากเลยมันจะจุดติดไหมเนี่ยหลังจากที่ผมได้จุดเทียนติดเรียบร้อยแล้วผมก็เลยว่าจะไปหานั่งเล่นเกมสักหน่อยจะไปนั่งเล่นไหนดีวะไม่นั่งหน้าประตูละนอนเล่นตรงนี้แหละดีละเข้าเกมดีกว่าเอ้านี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้มีปืนด้วยใครอยู่บนเมนวะผีเหรอยิงมันเลยมันวิ่งหนีกูฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เองไปไหนวะวันนี้มึงเจอกูอีกครั้งนะวันนี้ไปเลยลูกพ่อไปจัดการวะแม่งมึงไม่กล้ามาสู้เองนี่หว่ามึงมาเลยไม่กลัวหรอกอุ้ยเฮียนี่เราฝันไปเหรอเนี่ยกูเผลอนอนหลับหรอวะเนี่ยฝันแม่งโคตรเหมือนจริงเลยหิวน้ำเลยว่ะก่อนหน้านี้ผมได้เผลอหลับไปผมก็เลยเอาโทรศัพท์มาดูเวลาแต่โทรศัพท์แบตของผมหมดแล้วผมก็เลยนึกกฎข้อ4ขึ้นมาได้ว่าหลังจากเวลาตี 3เราสามารถนอนได้แต่ไม่แนะนำให้นอนดีกว่าเพราะว่าผีมันอาจจะมาหลอกคุณในฝันพวกมันจะยิ่งเฮี้ยนกว่าเดิมตาสว่างเลยเราหลังจากที่ผมนั่งเล่นไปได้ไม่นานพระอาทิตย์กำลังจะเริ่มขึ้นเพื่อนผมขับรถมาหาผมพอดีเฮ้ยเว็บดึงประตูขึ้นหน่อยดิได้แป๊บนึงเป็นไงบ้างเพื่อนไปกลับบ้านเดี๋ยวกูไปส่งเดี๋ยวกูโอนเงินไปให้เอาตอนนี้กี่โมงแล้ววะแบตโทรศัพท์กูหมดเนี่ยตี 5:58เกือบจะ6 โมงแล้วแหละไปกลับบ้านเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่ผมจะกลับบ้านผมก็เลยขอมาไหว้ศพก่อนขอบคุณมากครับเมื่อคืนนี้ผมรอดมาได้ไปกลับบ้านเป็นยังไงกันบ้างเมื่อผมต้องมาเฝ้าศพที่ไม่มีญาติ1 คืนถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับวิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษและสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกคลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงินวิธีการชำระเงินสามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นเครดิตเดบิตเรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay to Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิกหลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้นคลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะแล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ